สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชมรู้จักเกมนี้หรือเปล่าครับเพราะวันนี้นะผมจะมาแต่งตัวให้ทุกคนนะซึ่งเกมนี้นะผมได้ลงไปแล้วนะ4 คลิปมี4 อยู่มี3 คลิปนั่นเองซึ่งวันนี้นะผมจะมาแต่งตัวให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันก่อนหน้านี้นะท่านผู้ชมจะต้องกดออกนะครับไปตรงนี้ก่อนพอกดออกเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็ให้กดมาที่ตรงนี้ค้างไว้กดไปที่เครื่องหมายเหมือนตัว I นะครับแล้วก็กดคำว่าตรงนี้นะรีเกมนะครับกดเลยสตาร์ทเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมเข้าไปในเกมก็จะมีสิทธิ์ให้เราเริ่มใหม่ทีหนึ่งนะครับหากใครเล่นไม่เป็นยังสอนวิธีเล่นได้นะครับโหลดได้เลยนะครับผมลิงก์ไม่เป็นก็ช่างแม่งเถอะนะโหลดได้เลยนะเกมนี้โหลดได้นะครับจะไปหาโปรแกรมเกมมาก่อนว่ามันจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่าผมไม่ช่างไม่เป็นก็จะเป็นมาเนี่ยไม่เล่นใหม่เลยนะเขาก็จะสอนวิธีเล่นหลายอย่างเลยนะก็จะมาในรูปแบบก็จะมาในรูปแบบการเล่นตอนแรกนะตอนผมนะครับจะแต่งตัวให้ทุกคนได้ดูอย่างนี้เงี้ยดิสองผมนี้ใส่เงี้ยดีนะสองผมนี้มันมีหลายเงี้ยนะหลายเงี้ยเลยด้านนี้จะต้องดึงออกไปนี่ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็หน้าตานะใส่แว่นลบแว่นออกไปม่วงครับซึ่งจริงๆแล้วแบบไม่ใช่นี่มันเหมือนจะมีเลขวงแหวนอย่างอื่นอยู่หลายเลขเลยนะแค่นี้ไม่รู้ว่าวันนี้มันเป็นเลขหรือเปล่าแต่ไม่รู้จักกันแล้วก็นะนี่มันไม่ดีนะทีนี้เราต้องสังเกตว่าทุกส่วนใหญ่จะใส่แบบนี้แหละนะแล้วก็ปิดต่อไปเนี่ยครับก็จะต้องมีนี่คนมีสองไม่ได้มีคนอะไรมันยังไม่เท่พอรู้จะเป็นอะไรได้นะครับแล้วก็พวกใส่สถานะผมไม่รู้ว่าคอเชื่อมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะนี่มันอาจจะไม่ก็ได้นะแต่เป็นหนีก็เป็นรอเลยว่าแม้จะได้ส่งแล้วนะอันเดียวเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้แต่งมีเซนต์มาต้องใส่แบบนี้มันก็จะไม่ดีนะ
ลงนี้ก็เพราะว่าให้มันเป็นเพลงประกอบเฉยๆใช้เพลงไหนดีวะเป็นฝั่งประเทศไม่เอาลุงเขาแต่งตัวมันดีกว่าผมไม่แน่นะถ้าหาไอ้พวกนี้เป็นพวกอะไรนะลองไปนะเนี่ยพวกอะไรพวกนี้หน่อยนะแบบพวกดาบพิฆาตผีเนี่ยผมจะได้ไม่เอาไม่รู้นะพวกนี้มันอยู่ไกลนะ1,000 กิโลมันก็นานเกินในกระเป๋าเหี้ยอะไรนะ1,000 กิโลมันก็เท่แต่งใหม่ทีนึงนะพวกนี้มันจะแต่งเป็นพวกโมเดลแบบนี้ก็ได้นะผมไม่เอาดาบพิฆาตสุดแล้วมันแต่งยากแล้วเซนิโซมันก็ยังแต่งง่ายอยู่เลยตัวนี้นะผมว่าเหมาะกับตัวนี้มากที่สุดแล้วนะถ้าได้มาว่าตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะได้เลยให้ไปแต่งดาววุ่นๆก็ได้นะแต่ถึงนี้ไม่ได้แต่งบอลที่เอาความจริงมาได้นะตัวนั้นเอามือมาจากไหนดูจะเป็นทำคอนเทนต์แบบแนวบูลลี่กันนะครับเดี๋ยวโดนบูลลี่มันก็ไม่เกี่ยวเลยนะแค่แบบนะถ้าจะทำเป็นแนวคอนเทนต์เราแบบก็ไม่แพ้กันนะว่าจะเป็นคนดีนะตึ้ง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 เตรียมตัวฆ่าให้ตายนะก่อนแรงโหดเลยเริ่มมาก็น่ากลัวเลยนะเริ่มมีตรงหัวขึ้นเยอะแล้วนะคนนี้แต่ถ้าเกิดไม่เป็นผมหัวจะดีมันจะดีมากแรกผมคิดว่ามันเป็นอะไรนะว่าไม่ใช่นะมันไม่มีเลยดูว่าเกมเสียหายนี่ครับเท่นะดูเท่นะเท่ดีชอบนะตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะรอแต่ประเด็นว่าโมเดลในฉากดีนะมันไม่ได้ดีเลยนะตัวที่ผมแต่งไม่เป็นไรนะแต่งได้อยู่นะผมว่าไปเอาประเด็นหนึ่งมันนี่เราเป็นคนนำนะเล่นทำอะไรมันก็ยากขึ้นโฆษณาละผมจะแต่งตัวให้เสร็จก่อนนะ
แต่งตัวด้วยตัวเองแล้วรอบนี้นะไม่ต้องไปถือสารอะไรเลยนะมาเริ่มแต่แบบนี้ก็ดีน้ำก็ดีอยู่จะได้ยังมีเตรียมพร้อมได้เลยนะบอกว่าพลังใช้อะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอกครับกดได้เลยอย่าน่าเล่นมากนะจริงๆน่าจะดูบอกเลยว่าช่วงเย็นนะครับมีคนนะครับมีคนรู้สึกว่าแบบเขาบอกว่าน่าสนใจนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้สนใจแค่คนเดียวมีทั้งหลายคนมีต้องถามเลยครับว่าช่วงนี้มันมีหลายอย่างผมเอาตัวนี้มันหลอกเพราะว่ามันตาค่อนข้างจะแม่นวางแล้วก็เท่เล็ดลงไปแล้วครับครั้งที่แล้วที่ได้แต่งเสร็จครับมีคนก็ถามไม่อาจจะไม่ต้องเล่นอยู่ก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่คนขอบคุณสำหรับเจ้าคอมเมนต์คนสุดท้ายได้ไปเจออะไรบางอย่างนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน้องจะได้เล่นเกมไปก่อนแล้วกันขอสักหน้าได้ไหมแต่ระหว่างทำนี่เท่มากเลยนะครับโคตรเท่โอเคครับแบบนี้แหละน่าจะเท่อยู่มันจะบอกว่ามันก็ไม่เท่นะมันก็เท่ไปดาบอะไรเนี่ยโอ้โหเกมนี้นะถ้าใครสนใจเล่นเลยนะถ้าสนใจดีนะถ้าใครสนใจเล่นเลยนะโหสนุกมากครับใครที่ได้เล่นแล้วเนี่ยโหมันมากๆเลยนะใครโดนแล้วเนี่ยโอ้โหดีเลยนะครับโคตรจะมันเลยนะเล่นแล้วเนี่ยมีความสามารถโคตรจะดีเลยนะมากๆขนาดที่คนเล่นเยอะนะแล้วก็วันนี้นะง่วงแล้ววันนี้ผมขอไปเปลี่ยนชื่อเขาหน่อยนะให้มันดูที่เปลี่ยนชื่อได้ไหมเจนะเจนะชื่อว่าเจเพราะว่ามันต้องดูแบบนี้นะชื่อว่าเจแต่ถ้าไม่ได้ตั้งชื่อนะไม่เป็นไรก็ได้อัปเดตแล้วกันนะสุดเท่ดีนะแล้วแบบนี้ก็ดูดีนะต้องเป็น
ด้านนี้ก็จะเป็นมันเหมือนบอนนี่อ่ะมันเหมือนบอนนี่มากเลยนะถ้าให้ใครดูนะมันเป็นบอนนี่นะนี่เหมือนมากเลยใครสนใจนะอย่าลืมโหลดได้เลยนะโหลดโคตรมันเนี่ยใครบอกเลยว่าใครเล่นไปแล้วเนี่ยเล่นไม่ได้เลยนะผมเนี่ยก็หยุดเล่นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันสนุกมากนะโอ้โหมันสนุกเกินสนุกเกินไปอ่ะมันสนุกเกินไปนะดูด้วยว่าแอนนี่โฟจังไม่เหมือนหน้านะถ้าใครได้ดูเล่นเตอร์ไม่เหมือนมากเลยนะโอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่แต่มือไหนก็ได้เป็นแล้วก็ดำโอเคแล้วก็รับปัญหาตอนนี้ก็คือแดงอีกแล้วโอ้เท่เกินนี่ก็ต้องใช้นะคนดีนี่ไม่ค่อยดับนะพวกผู้หญิงเนี่ยผมก็แต่งได้นะแต่ว่าแต่งตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราต้องแต่งให้ตัวนี้หน่อยเลยจะแต่งอะไรดีอะจะเท่ดีบ้างจะเท่เกินไหนวะตัวไม่ใหญ่แค่ระบบโฆษณาด้วยไม่เหมือนมากเลยนะทุกคนแต่ว่าการทำด้วยตัวนี้มาเป็นอย่างหล่อเลยไปนั่นตัวนี้นะจะบอกเลยว่าทั้งหมดของมันคือใช้ที่ไหนนะมันจะดูแบบนี้ของที่เป็นการเรียนก็ถึงกับเทพมากเขาการแต่งตัวแบบนี้เหรอ
ว่าทำไมถึงมาต้องเป็นพวกนี้โคตรหล่ออันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ทำให้หล่อผมไม่ผิดแล้วจะมาส่งที่ไหแต่สำหรับคนนี้แล้วนะพอจะต้องก็นักเป็นก็คือแบบชีสเป็นแบบไซส์นะเว้ยนี่นี่แหละนะน่าจะเท่ดีเปลี่ยนมากกว่าโซฟาแบบนี้ด้วยนี่แหละนะถูกไปสำหรับสีแดงอยู่แล้วคนต่อไปนะคนนี้นะจะสัมผัสเป็นเพื่อนได้ดีกว่าแล้วก็ผมไม่ได้สัมผัสกันนะประเด็นก็คือ
ผมมาแป๊บนึงครับขอไปดูสกินอันเก่าที่ผมได้ตั้งเอาไว้เยอะนะครับแป๊บนึงนะครับผมจำไม่ได้นะว่าสกินอันเก่าตอนที่แล้วอยู่ไหนวะลืมแล้วนะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูสักพักนะครับสักครู่นะไอตัวละครอันเก่าผมมันเป็นแบบไหนวะทรงผมนะเป็นที่ทรงผมตอนนี้ผมรู้สึกว่าทรงตัวละครจริงผมว่ามันก็ไม่ได้เท่นะที่หน้าตามันจะมีผมทรงผมไม่เหมือนคนอื่นแล้วอะแต่ผมน่าจะถูกตัดเป็นกากบาทนะครับอันนี้แล้วผมหน้าเขาน่าจะถูกตัดเป็นกากบาทแทนแต่เดี๋ยวแหละเนาะจะฟินอะไรสักอย่างชื่อของเราก็เจลืมไปนะว่าทรงผมเขาเป็นแบบนี้ทีนึงนะป่ะที่ผมไปเจอมาคืออะไรอ่ะมันเป็นแบบไหนอ๋อเห็นอยู่แบบนี้นะครับคือทรงผมเนี่ยจะมีเป็นแนวหูแบบแนวหูหันนะครับหูหันเลยทีเดียวแนวหูหันนะไปด้านแล้วก็จะมีลูกตาเหมือนลูกบาศก์แนวนี้ว่ามันไม่คงแบบนี้ตายสิไม่ตายเถอะนะครับมันไม่เจอเลยง่ายๆเลยเหรอเนี่ยรู้มันเหมือนจริงนะแต่สิ่งที่มันขาดก็คือมันเหมือนหน้าตาตอนนี้ความจริงมันอยู่ที่หน้าตาไม่ได้อยู่ที่ตัวแล้วเราอยู่ที่หน้าตาความจริงแล้วเนี่ย
แต่งตัวครั้งแรกผมก็ไม่รู้ว่าตัวผมมันจะทำยังไงได้นะแล้วก็อยากหาคิดว่าผมเป็นคนบ้าหรือเปล่าแต่งตัวหรือเปล่าลองระลึกดูก็รู้แล้วนะว่าเป็นยังไงหรือว่ามันก็แปลกๆนะเหมือนว่าทรงผมมันตัดนะเหมือนทรงผมมันเรียบแบบกันหรือว่าทรงผมมันตัดนะแต่นี่แหละอันนี้ถูกแล้วนะอันเนี้ยจะเหมือนเขาก็ได้นะไม่รู้มันจะเท่หรือเปล่าก็เหมือนเป็นคนแก่เขาเรียกว่าคนแก่นะก็เหมือนที่คุณอ่ะเขาบอกว่าผู้หญิงก็ไม่เก่งประเด็นก็คือผมเมานิดหน่อยนะพอดีว่ามันจะไม่ค่อยเขาจะให้ผู้หญิงแก้ไม่ได้นะมันเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวผมแต่งตัวเสร็จเนี่ยผมจะปิดคลิปแล้วไปทำคลิปต่อไปใหม่นะครับเดี๋ยวผมขอแต่งตัวเสร็จก่อนนะเดี๋ยวแม่วันนี้จะจบคลิปก่อนเลยวะยังไม่ได้ทำยังไงได้แล้วเดี๋ยวไม่มีทางได้น่าจะดีนะแต่ว่าด้านนึงมันเป็นสีดำแล้วมันก็ดูไม่ดีก็ตกใจไงที่เป็นแบบนี้อันนี้ผมตกใจอยู่นิดนึงนะแต่ว่าผมไม่สตันใช้มันแบบดีๆคือไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะไปบวชก็คือจะใช้ตุ๊กตาสีแดงนะครับเปิดตาข้างนี้ก็เปิดสีดำนี้น่าจะใช่นะแต่ผมขอลองไปดูทีนึงนะผมไม่รู้นะอันนี้ใช่ไหมขอบคุณนะอย่าลืมกดไลค์ด้วยแหละนะแบบนี้แหละใช่ไหมน่าจะใช่นะท่านผู้ชมอ๋อเข้าใจแล้วตาสีอะไรนะลืมอันนี้ผมทำโหมดนะต่อสู้นะไม่ใช่บูลลี่นะต่อสู้ใช่ไหมโอเคเริ่มคือจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาของหมอนี่นะมันจะไม่เป็นแบบนี้แต่ว่าคือตามเขาเนี่ยจะออกทำส่วนอันนี้จะเป็นแรงเลยแรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปดูนะมันใช่หรือเปล่ามันเหมือนกันยังไง
อ๋อดำออกนิดเดี๋ยวพี่แตงไม่เกี่ยวแตงฟอสไม่เกี่ยวนะพี่แตงฟอสก็ไม่เกี่ยวแล้วก็ใช่แล้วมันเดือดแล้วนี่จะเอาถ้าใส่แบบนี้ไม่ใส่ไม่ใส่ผมกลัวว่าจะเป็นอะไรไหมอ่ะเฮ้ยผมมาบ้างนะเดี๋ยวขอไปดูอีกอันนึงนะอีกรอบหนึ่งไม่ได้ดึงอะไรนั่นดูบ้านหนึ่งจะป้อนให้โอ้เสียเธออยู่ที่รักกันเราว่าเราจะทำแต่มันจะไม่น่ากันนู่นพิซซ่าโรชีที่รักกันนู่นให้แต่จะแสกันนี่นะเว้ยพิซซ่าเราจะที่รักกันนู่นเราว่าเราจะนั่งที่คุณเราที่รักกันนู่นพิซซ่าแต่สิ่งที่กูเห็นมันคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมคือตาพี่แกนจะมีสีดำออกเขียวนะครับนิดหน่อยนะครับเสื้อออกคือสีแบบนี้กลัวเสื้อเป็นสีแบบนี้แหละนะประมาณเนี้ยอะไรนะตัวเสื้อข้างในนะก็เป็นสีแบบนี้เลยมีที่สองใช้ดาบแค่ดาบเลเซอร์แต่การทิ้งแค่ดาบเดียวนะครับ3 ตัวก็จะเป็นสีดาบเลเซอร์ที่ใช้ก็ว่าจะไม่ธรรมดาทำขนาดนี้เลยเหรอทุกคนอาจจะคิดนะว่าทำขนาดนี้อะไรคลิปที่ชอบก่อนไม่ใช่กันใหม่ที่หน้าเลยนะครับแต่ตรงนี้มันเหมือนพี่โอเว่นยิงดอมสีเขียวมันเหมือนมากเลยครับโอเคเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบายเยโอ